please don't touch นั่น touch แล้วสวัสดีครับคุณผู้ชมและเพื่อนทุกคนนะครับวันนี้เราจะรีวิว2 Airbnb นะครับ Airbnb แรกอยู่ตรงนี้เลยที่ผมยืนอยู่ที่บริเวณ Hongdae และหลายคนอาจจะรู้แล้วผมชอบบริเวณ Hongdae ที่เมืองโซลมากเพราะมีร้านค้าร้านขายเสื้อผ้าขายของเล็กๆหน่อยๆที่น่ารักมากเยอะมากเลยเนาะผมแนะนำบริเวณนี้ได้ 100% แต่ว่าผมแนะนำ Airbnb ได้ไหมมาดูกันครับโอเคตอนนี้ผมกำลังยืนอยู่ที่ entrance ของ Airbnb นะครับและฝั่งซ้ายนี่เรามีตู้แล้วเราจะเห็นว่าเขาให้ปลั๊กไฟ international ผมจริงๆไม่รู้นะ international หรือไม่ใช่ international แต่ว่าเราอาจจะใช้ได้เนาะและมีร่มฮีเตอร์ก็มีสำคัญมากเลย 2-3 คืนแรกหนาวมากเลยแล้วผมต้องใช้ฮีเตอร์สำหรับแก้ความหนาวเนาะผ้าห่มไม่พอไม่มีอะไรฝั่งขวามีไม้แขวนเสื้อนะครับทุกคนอุ้ยเสียงดัง มีอีกร่มหนึ่งข้างบนก็มีอีกหมอนและผ้าห่มนะครับเพราะว่าคนเห็นไหมข้างล่างมีอีกที่นอนหนึ่งซึ่งใน Airbnb นี้เราสามารถอยู่4คนได้เนาะฝั่งขวาตรงนี้เรามีตู้เย็นกับไมโครเวฟนะครับทุกคนผมคิดว่าอันนี้สำคัญมากสำหรับถ้าเราสั่งอาหารมาหรือว่าซื้ออาหารมากลับไปกินที่บ้านฝั่งซ้ายเรามีโซนคิทเช่นห้องครัวมีเตา2เรียกว่าไง2อัน2อันก็ได้ มีเตา2อันนะครับทุกคนมีชามมีแก้วและมีอีกอุปกรณ์ช้อนซ่อมตะเกียบต่างๆเนาะตอนแรกผมคิดว่าตรงนี้ต้องเป็นบริเวณขยะแต่ว่าจริงๆไม่ใช่ไม่มีถังขยะอันนี้ก็เป็นเรื่องที่สำหรับผมแบบ confusing นิดหน่อยผมไม่แน่ใจแบบต้อง handle ขยะยังไง Airbnb ในตึกนี้ซึ่งขยะของผมก็อยู่ตรงนี้หมดเลยอย่าไปมองนะทุกคน โอเคแต่ว่าก่อนไปสังเกตที่นอนกับวิวของ Airbnb นี้มาดูกันว่าห้องน้ำเป็นยังไงบ้างมีส้วมที่อาบน้ำและเครื่องซักผ้าอันนี้สำคัญมากถ้าเราอยู่หลายวันเนาะโอเคแล้วเขาแจกอันนี้มาให้ผมเกือบใช้หมดซึ่งผมจะแจกอันนี้ให้เขาให้เจ้าของเนาะ โอเคก็เป็นห้องน้ำที่เบสิกจริงๆเนาะไม่มีอะไรมากมายแต่ว่าสำหรับเมืองโซลก็ค่อนข้างใหญ่หน่อยในตู้นี้ถ้าใครสนใจมีอีกผ้าและที่เป่าผมและอันนี้ในภาษาไทยเรียกว่ายังไงที่รีดผมรีดผ้าผมเครื่องรีดผมไม่แน่ใจแต่ว่าถ้าใครรู้บอกผมได้เนาะ โอเคและโซนนี้คือโซน living space นะครับกับที่นอนที่ผมชอบมากเลยใน Airbnb นี้โต๊ะค่อนข้างใหญ่ซึ่งเวลาผมเรียนรู้สึกไม่แคบไม่อึดอัดโต๊ะใหญ่ชอบมากเลยพูดถึงใหญ่ที่นอนก็ใหญ่มากนะครับทุกคน comfortable ด้วยรู้สึกไม่เจ็บหลังเนาะและผมคิดว่าอันนี้คือไฮไลท์ของ Airbnb เนาะคือว่าวิวสวยงามมากเลยทุกคนและตอนกลางคืนดวงอาทิตย์ตกประมาณตรงนี้นะครับผมอาจจะมี time lapse ที่ผมจะโชว์เนาะโอเคมาสรุปกัน Airbnb แรกของวันนี้ทุกคนผมคิดว่าไฮไลท์ของ Airbnb คือวิวใช่ไหมแต่ว่ามีอีกไฮไลท์หนึ่งก็คือว่าแบบความสะดวกของบริเวณของ Airbnb เพราะว่า Airbnb ติดสถานีรถไฟใต้ดินฮงกิกนะครับและมีอีกสิ่งหนึ่งที่ดีคือว่าถ้าเราเดินทางมาจากสนามบินกิมโปหรือว่าสนามบินอินชอนก็ได้รถไฟที่เราใช้ผ่านสถานีฮงกิกซึ่งถ้าเราเดินทางมาจากที่สนามบินอินชอนหรือว่ากิมโปถ้าเราใช้รถไฟเราไม่ต้องเปลี่ยนรถไฟเลยทุกคนซึ่งถ้ามีใครมาเที่ยวเกาหลีไม่หลายวันและไม่อยากเสียเวลาในการเดินทางมาเข้าในเมืองโซลแบบไปที่ Airbnb เนาะที่พักผมแนะนำ Airbnb นี้ได้เลยมาคุยกันนิดหน่อยราคาของ Airbnb นี้มันคุ้มไหม$80นะครับก็เป็นประมาณผมไม่แน่ใจประมาณ
2,700 2,800 กว่าบาทเนาะต่อคืนผมคิดว่าถ้าเรานึกถึงความสะดวกของ Airbnb นี้ผมคิดว่าคุ้มนะ และถ้าเราอยู่ 4 คนแบบเราหารราคาได้ใช่ไหม แต่ว่าถ้าเป็นเหมือนผมที่มาเที่ยวเกาหลีแบบนานๆหน่อย ผมคิดว่า Airbnb นี้มันคือคุ้มนะมันแพงเกิน เพราะว่าความสะดวกมันก็แบบไม่ค่อยสำคัญอะถ้าเรามีเวลาเนาะเราใช้รถไฟได้ไม่มีปัญหา โอเคตอนนี้ผมพาเพื่อนๆไปเดินเล่นข้างล่างนะ ผมอยากจะโชว์ว่า Airbnb location มันสะดวกยังไงมันแบบสะดวกมากเลยโอเคมาดูกันครับถ้าเราเดินออกมาจากที่ตึกเราจะเห็นว่าสถานีฮงกิกนะครับอยู่ตรงนี้เลยใกล้มากเนาะทุกคนโอ้โหและก็ส่วนบริเวณนู้นก็เป็นฮงเดย์แล้วนะครับทุกคนที่มีร้านค้าเยอะมากเลยมาดูกันครับเพราะเป็นวันสุดท้ายที่ฮองเดย์สำหรับผมอยากจะทานเบอร์เกอร์ที่อร่อยที่สุดสำหรับผมที่ผมเคยกินครั้งสุดท้ายอีกครั้งหนึ่งเนาะแล้วผมอยากจะโชว์ทุกคนเหมือนกันหน้าตาของเบอร์เกอร์เป็นยังไงบ้างแต่ว่าถ้าร้านเต็มนะผมอาจจะไม่ไปนะเป็นร้านที่ค่อนข้างเล็กหน่อยมีโต๊ะประมาณ12โต๊ะเนาะประมาณนั้นแล้วผมเป็นคนที่ไม่ค่อยชอบคิวนะใจร้อนนิดหน่อยบางครั้งซึ่งถ้าร้านอาหารเต็มเราจะไปกินอาหารอื่นเนาะถึงมาที่ร้านอาหารผมเห็นคิวยาวจนมีคนยืนข้างนอกตอนแรกตกใจแต่ว่าอันนี้ไม่ใช่คิวจริงนะครับเขากำลังคอยให้ร้านอาหารเปิดพอดีร้านอาหารเปิดเลยเวลาที่ผมถึงที่ร้านผมก็แฮปปี้มากๆเลยทุกคนผมสั่งเบอร์เกอร์มาชื่อว่า Double กับ OMG Fries นะครับชุดนี้ขายราคา 15,900 วอนเท่ากับเงินไทยประมาณ430 บาทนะครับอันนี้ก็หน้าตาของเบอร์เกอร์นะครับทุกคนมันก็ดูอร่อยมากใช่ไหมครับชีสละลายแล้วและ juicy มากๆเลยทุกคนโอ้โหอันนี้ไม่ใช่เบอร์เกอร์แห้งน่ากินมากเลยและอันนี้ก็เฟรนช์ฟรายเนาะเฟรนช์ฟราย OMG นะครับแต่ว่าจริงๆแล้วมันก็ความอร่อยอยู่ในเนื้อนะครับเขาไม่ใส่สลัดหรือว่ามะเขือเทศหรือว่าแบบเบคอนอะไรแบบนี้ความอร่อยอยู่ในเนื้อจริงๆนะครับทุกคนคำแรกนะทุกคนมันอร่อยจริงๆผมไม่ได้โม้หรือว่าหลอกนะมันอร่อยจริงๆไหนโชว์ให้ทุกคนนะนี่ juicy มากๆเลยแบบรสชาติของเนื้อมันอร่อยมากทุกคนนุ่มมากรสชาติอูมามิเยอะมากโอเคมาชิมเฟรนช์ฟรายกันเนาะเขาใส่ซอสค็อกเทลชีสและหัวหอมนะครับทุกคนอาจจะเลี่ยนอันนี้พูดตรงๆเลยอาจจะเลี่ยนแต่ว่าอร่อยเลี่ยนแต่ว่าอร่อยอันนี้ก็เป็นครั้งแรกที่ผมใช้ไมค์แบบนี้ผมไม่รู้ผมใช้ถูกหรือไม่ถูกผมไม่รู้คุณภาพจะดีขึ้นของวิดีโอแล้วตอนนี้ผมอยากจะบอกว่าทำไมผมถึงเปลี่ยน Airbnb นะครับจริงๆแล้วมี2เหตุผลนะครับทุกคนเหตุผลแรกคือว่าราคามันแพงเกินใช่ Airbnb ที่ฮองเดสะดวกมากแต่ว่าราคาสำหรับผมมันแพงเกินถ้าผมอยากอยู่นานๆเนาะ Airbnb ใหม่ที่ผมจะไปอยู่บริเวณปุนดังนะครับอยู่นอกเมืองโซลนิดหน่อยและราคาอยู่ที่ประมาณ$55ต่อคืนซึ่งถูกกว่า Airbnb นี้ประมาณ8-900 บาทต่อคืนนะครับผมว่านับ8-900 บาทต่อวันอันนี้ก็ค่าใช้จ่ายของอาหารแล้วเนาะซึ่งผมเซฟมานิดหน่อยได้และเหตุผลที่2คือว่าที่ฮองเดข้อดีคือว่ามีร้านค้าเยอะมีให้เที่ยวเยอะแต่ว่าข้อเสียคือถ้าอยู่นานๆแทบออกกำลังกายไม่ได้แบบถ้ามีใครอยากไปวิ่งออกกำลังกายที่ฮองเด good luck คนเต็มเลยต้องวิ่งแบบนี้เลยเนาะ และที่ Airbnb ใหม่บริเวณของ Airbnb ใหม่ที่ผมบุ๊กมามี nature นิดหน่อยมีแม่น้ำนิดหน่อยที่ผมสามารถออกกำลังกายได้ซึ่งผมรู้ตอนนี้ผมกินเนื้อเยอะอาหารที่ไม่ค่อยมีประโยชน์แล้วถ้าผมไม่ออกกำลังกายไม่ไหวต้องมีที่พักที่ผมมีโอกาสออกกำลังกายได้เนาะทุกคน
ก็มี 2 เหตุผลนี้แหละเนาะและตอนนี้ไหนผมโชว์ให้คนแทบจะไม่มีนะทุกคนซึ่งถ้ามีใครมาเที่ยวแถวฮองแดตอนกลางวันแบบนี้ดีเลยนะถ้ามีคนที่ไม่ชอบอยู่กับคนเยอะๆเพราะว่าตอนกลางคืนอ่ะแถวนี้คนเต็มเลยเหมือนมดเต็มเลยพูดจริงนะโอเคตอนนี้ผมจะดื่มกาแฟอีกนิดหน่อยและหลังจากนั้นผมพาทุกคนไปที่ Airbnb ใหม่นะครับโอเคเจอกันนะผมอยากจะเพิ่มบอกว่าที่พักใหม่อยู่นอกเมืองโซลใช่ไหมครับแต่ว่าผมคิดว่ายังสะดวกอยู่ผมสามารถใช้รถไฟใต้ดินจากที่สถานีเจียงจากได้เดินทางไปที่กังนามใช้เวลาประมาณ15 นาทีครับถึงแล้วทุกคนตึกอะสูงมากเลยทุกคนก่อนไปรีวิวห้องของผมนะเราไปซื้อของเล็กๆหน่อยตอนนี้กำลังหิวน้ำมากไปร้านนี้ไหมทุกคนผมไม่เห็นเมนูภาษาอังกฤษแต่ว่ามาลองดูประสบการณ์ใหม่เนาะอันเดเซลสั่งยังไงดีถ้าไม่พูดภาษาเกาหลีหรือนะปิดโอ้โอเคต้องสั่งแบบนี้นะครับทุกคนสั่งแบบนี้สั่งในตู้ซึ่งง่ายมากเลยพูดภาษาอังกฤษพอนะครับอ้าวเป็นภาษาอังกฤษแต่ว่าเขาไม่เปลี่ยนภาษาเป็นเมนูเนาะโอเคเดี๋ยวก็ผมจะใช้ Google Translate เนาะโอเคผมชอบร้านแบบนี้มากเลยที่มีป้าทำอาหารแบบ local มากๆใช่ไหมและการสั่งก็สะดวกมากนะถ้าสั่งในตู้ถ้ามี Google Translate สะดวกมากเลยเพราะว่าผมอ่านภาษาเกาหลีไม่เป็นเนาะซึ่งถ้าไม่มี Google ตายละ เยอะมากเลยทุกคนและร้อนมากเห็นควันอยู่อุ้ยเยอะมากอันนี้ข้าวผัดกิมจินะครับกับน้ำซุปนี่ภาษาไทยผมไม่ทราบ radish ไหมกิมจิและอันนี้ก็ไม่ทราบอาจจะเป็นไข่หรือว่าเต้าหู้ปลาเนาะปันจันข้าวผัดกิมจิทุกคนไหนชอบมากเลยทุกคนแต่ว่าผมสังเกตแล้วข้าวผัดถ้าเปรียบเทียบกิมจิกับข้าวผัดไทยเนาะข้าวผัดไทยเค็มกว่าอร่อยและข้าวไทยเยอะมากดีมากเลยคุ้มอันนี้ร้านอาหารคุ้มและที่ผมไม่ทราบอาจจะเต้าหู้ปลาเนาะเต้าหู้ปลาอร่อยโอเคตอนนี้ผมถึงในห้องแล้วนะครับทุกคนและผมอยากจะโชว์ทุกคนว่าห้อง$55ต่อคืนต่างกันยังไงจากห้อง$80เนาะโอเคมาดูกันเนาะโอเคฝั่งซ้ายเราจะเห็นว่ามีตู้ที่เจ้าของเขียนว่า please don't touch นั่น touch แล้วทำยังไงอะฮะ ไร้สาระละเริ่มดึกเริ่มมืดเริ่มไร้สาระโอเคฝั่งขวาเรามี bathroom นะครับเทียบน้ำส้วมก็ไม่แตกต่างมากนะจาก Airbnb ที่ Hongdae ผมคิดว่ามันค่อนข้างเล็กกว่านิดหน่อยแต่ว่ามันดูน่ารักกว่าเนาะผมคิดว่ามันดูดีกว่าจากที่ Hongdae แต่ว่าเล็กกว่านิดหน่อยและบริเวณนี้เรามีที่นอนก่อนมารีวิวที่นอนนะผมอยากจะบอกว่าฝั่งซ้ายเรามีโทรทัศน์ที่โอ้โหใหญ่มากเลยทุกคนแต่ว่าโทรทัศน์ตรงนู้นน่ะมันเล็กกว่าทำไมเขาไม่สลับกันไม่เข้าใจไม่เป็นไรหรอกเราไม่เคยดูทีวีอยู่ดีเนาะทุกคนโอเคและฝั่งขวาเราจะมีไมโครเวฟและที่ต้มน้ำเนาะ
แบบนี้ดีมากเลยเพราะว่าถ้ามีอาหารเหลือเราจะอุ่นได้ และมีตู้เย็นที่ค่อนข้างใหญ่นะครับทุกคน ผมชอบทรงของครัวและแบบที่เครื่องซักผ้ามากเลย ชอบบริเวณนี้มากจริงๆเนาะและเขาแบบ organize ที่ทิ้งขยะดีกว่า Airbnb ที่ห้องแดเนาะเพราะที่ห้องแดผมไม่ได้รู้เลยทิ้งตรงไหนดีอะที่ Airbnb ของที่นี่เขาก็เขียนใน PDF รายละเอียดเลยเราต้องทิ้งยังไงบ้างอะไรแบบนี้ซึ่งอันนี้ recycling ดีมากเลยเยี่ยมและฝั่งนี้เราก็มีที่นอนเนาะกระจกที่ใหญ่มากเรามีโซฟาที่กระเป๋าของผมกำลังนั่งอยู่และฝั่งขวามีโต๊ะอันนี้เป็นบริเวณที่ผมจะนั่งเยอะที่สุดต่อวันเพราะผมต้องเรียนและตอนนี้เราไม่เห็นวิวแล้วผมจะโชว์ในคลิปหนึ่งที่ผมจะถ่ายพรุ่งนี้วิวเป็นยังไงบ้างก็วิวโอเคอยู่ผมคิดว่าวิวสวยแต่ว่าหน้าต่างค่อนข้างสกปรกทุกคนซึ่งวิวไม่ค่อยได้เรื่องถ้าเปรียบเทียบกับที่ห้องแดดเนาะที่นอนใหญ่มากและนุ่มมากด้วยทุกคนจริงๆผมกลัวนิดหน่อยนะถ้ามันนุ่มเกินก็ไม่ดี ผมเป็นคนที่ชอบที่นอนแข็งหน่อยอันนี้ค่อนข้างจะนุ่มแต่ว่าโอเคอยู่ไม่นุ่มเกินโอเคไหนอุปกรณ์ในห้องครัวเขามีอะไรบ้างถ้าเปรียบเทียบกับที่ห้องเดทมันก็คล้ายๆกันแหละไม่แตกต่างกันมากก็มีชามถ้วยมีแก้วและอุปกรณ์แตกต่างนะครับโอเคมาสรุปกันทุกคนผมคิดว่าห้องมันเหมือนกันจริงๆนะถ้าเปรียบเทียบห้องเดทกับปูนดังเหมือนกันไม่แตกต่างกันมากซึ่งที่แตกต่างคือว่าราคากับโลเคชันมันเป็นโลเคชันของห้องเดทจริงๆที่ทำราคาของ Airbnb ที่นั่งสูงขึ้นผมก็เข้าใจอยู่เพราะโลเคชันสะดวกจริงๆสะดวกมากเลยครับโอเคตอนนี้ผมก็บอกว่าขอบคุณครับสำหรับชมวิดีโอนี้นะครับทุกคนถ้าวิดีโอนี้มีประโยชน์ขอกดไลค์หน่อยนะครับและถ้ามีใครยังไม่ subscribe ขอกด subscribe นะผมลงคลิปทุกวันอาทิตย์โอเคพบกันใหม่อาทิตย์หน้านะครับทุกคนสวัสดีครับ